ผู้จัดการแบงก์แห่งหนึ่งผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะครับสำเร็จเป็นซิลเวอร์แล้วอยากเป็นซิลเวอร์ไหมครับขอเชิญพบกับคุณเชนวิทย์ศรีขอนครับครับผมก็สวัสดีครับผมเชษฐวิทย์ สิงห์ขอนนะครับปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการหนุ่มอยู่โอ้โหหนุ่มด้วยหนุ่มไม่หนุ่มดูชุดนะเพิ่งไปถอยมานะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็จบปริญญาโทที่ AIT นะครับเป็นรุ่นน้องของท่านอาจารย์ดร.ยินยุทธก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แนะนำของผมก็คือคุณแม่นะครับคุณแม่เจมส์ สิงห์ขอนครับครับผมก็ใช้เวลาว่างนะครับจากงานประจำเนี่ยมาทำธุรกิจแอมเวย์ไปด้วยเพราะเข้าใจชีวิตนะครับแล้วว่างานประจำเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของเราทำให้ตายเท่าไหร่ก็ไม่รวยถูกไหมครับทำเท่าไหร่เนี่ยเกษียณออกมาก็ไม่ใช่ของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นงานเนี่ยให้มองดูที่จุดจบนะครับว่าเราทำงานอะไรแล้วแต่เนี่ยพอทำเสร็จแล้วหรือจบแล้วเนี่ยมันเหลืออะไรไว้ให้เราบ้างนะครับมองให้สุดปลายทางก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มลงมือทำงานนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้หัวข้อที่เท่าไหร่ครับตอนนี้6หัวข้อที่ไหนไม่เป็นไรแต่เรื่องอะไรครับพาแผนนะครับเราทำธุรกิจเนี่ยในการที่เราจะรู้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำดีเราควรจะต้องเป็นไงก่อนศึกษาว่าธุรกิจที่เราทำคุ้มไหมถูกไหมคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเรามาดูกันว่าแผนธุรกิจเราเป็นยังไงนะครับเริ่มเลยดีกว่านะครับนี่คือหัวข้อพาแผนรายได้10ขั้นตอนนะครับหลายท่านก็อาจจะเคยได้รับฟังจากผู้แนะนำท่านไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพาแผนอาจจะลึกๆมีบางรายการที่ท่านอาจจะยังไม่รับทราบนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนว่าที่มานะครับของรายได้มาจากอย่างไรนะครับปกติเนี่ยเราคือผู้บริโภคถูกไหมเราใช้สินค้าใครไม่ใช้สินค้าบ้างไม่มีถูกไหมอย่างน้อยก็ยาสีฟันอย่างน้อยก็เสื้อผ้าที่เราใส่ทุกคนใช้สินค้าหมดเลยแล้วเราทำเองไหมไม่ได้ทำเองถูกไหมเราต้องไปหาซื้อมานะครับก็ต้องมีเราเนี่ยคือผู้บริโภคนะครับก็ต้องมีผู้ผลิตที่เขาผลิตสินค้ามาให้เรานะครับแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เกิดธุรกิจได้แล้วนะครับแต่เดิมเนี่ยเราเป็นผู้ใช้ธรรมดาเราไม่เคยรู้เลยว่าตัวเราเนี่ยก็เป็นธุรกิจเหมือนกันการใช้สินค้าของเราเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดิมๆที่เราใช้สินค้ากันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปอยู่ในกลุ่มธุรกิจของใครนะครับตัวอย่างเช่นเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคเราซื้อสินค้าสมมติ100 บาท100%เนี่ยเราจ่ายให้กับคนผลิต40 บาทนะครับแล้วมันหายไปไหน60 บาทเขาเรียกว่าค่าการตลาดนะครับค่าการตลาดตรงเนี้ยแต่เดิมเราไปซื้อที่ไหนครับวันนี้คุณซื้อที่ไหนที่เป็นครับบิ๊กซีแมคโครโลตัสเซเว่นเราซื้อมาแล้วก็จ่ายตังค์ไป100แล้วเราได้อะไรกลับคืนไหมครับได้สินค้าที่เราซื้อเราไม่ได้ให้ตังค์เขาไปฟรีนะโอเคครับเราก็ได้สินค้ามาแค่นั้นจบถูกไหมครับเราก็ได้ใช้สินค้าพอใจหรือไม่พอใจเรื่องนึงนะครับแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้ผลิตเนี่ยเขามีส่วนแบ่งแค่ 40% เองไอ้ 60% เนี่ยไปอยู่ที่ตามร้านค้าพวกนี้แล้วเจ้าของพวกนี้เป็นใครครับใช่เราไหมไม่ใช่เลยเจ้าของเนี่ยก็เป็นคนที่ตระกูลดังๆแล้วส่วนใหญ่หุ้นส่วนเนี่ยมาจากต่างประเทศที่ซ้ำนะครับถ้ามาฟังแผนรุ่นใหม่ของอาจารย์ดร.ยุทธอาจจะมีข้อมูลของแต่ละบริษัทเหล่านี้ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ก็ได้นะลองไปฟังแผนของอาจารย์เขานะครับซึ่งเนี่ยนะครับมันก็ผ่านเอเจนต์ผ่านโฆษณาผ่านค้าส่งค้าปลีกเราเนี้ยเรามีส่วนแบ่งตรงไหนบ้างไม่มีเลยนะไม่มีเลยแล้วก็เราเป็นไงก็ไปเขาให้ทำบัตรสมาชิกเราก็ทำเพื่อจะได้ซื้อสินค้าของเขาถูกไหมอาจจะถูกกว่านิดนึงได้เปอร์เซ็นต์
อีกนิดนึงเราก็ทำถูกไหมครับแต่วันนี้นะครับเราทำธุรกิจแอมเวย์เรามาดูว่าเราจะสร้างธุรกิจของเราได้ยังไงนะครับวิธีการนะครับเราเนี่ยแอมเวย์บริษัทแอมเวย์เนี่ยมีสินค้าเป็นผู้ผลิตนะครับรายหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าผลิตสินค้าเนี่ยโหเป็นสินค้าที่อย่างที่เรารู้กันก็คือมีคุณภาพนะครับคุณค่าแล้วก็สมราคาถูกไหมสมราคาถ้าเกิดใครคิดว่าแพงนะลองกลับไปดูใหม่ลองใช้ดูใหม่นะโดยที่เราเนี่ยนะครับซื้อสินค้าจากแอมเวย์แล้วยังไงครับเราก็สมัครเป็นสมาชิกเป็นนักธุรกิจของเวย์เช่นเดียวกันนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะให้เพื่อนๆเรามาซื้อสินค้าที่แอมเวย์ได้ด้วยโดยการเป็นยังไงแนะนำให้เขามาซื้ออาจจะผ่านบัตรสมาชิกหรือว่าผ่านนักธุรกิจเป็นการออกบัตรเหมือนกันถูกไหมครับเหมือนกับบัตรตามห้างใหญ่ๆเหมือนกันเช่นเดียวลักษณะเดียวกันเลยนะครับแล้วเขาก็มาซื้อทุกครั้งที่เขาซื้อเขามีรหัสอยู่แอมเวย์เนี่ยก็จะบันทึกรหัสของเราทุกครั้งที่ซื้อถ้าเราไม่มีรหัสเนี่ยเรามาซื้อสินค้าแอมเวย์ได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเรามีสมัครแล้วมีรหัสแล้วเนี่ยเราถึงมาซื้อได้ทุกรหัสที่ซื้อเนี่ยแอมเวย์บันทึกไว้หมดเลยแล้วนะครับทุกรหัสที่เกิดจากเราแนะนำเนี่ยแอมเวย์บันทึกไว้หมดว่าเราเป็นผู้แนะนำแล้วคะแนนทุกคะแนนเนี่ยจะมารวมที่เราดีไหมอย่างนี้ดีแล้วเราเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้เพื่อนๆเราก็สามารถทำธุรกิจได้เป็นธุรกิจใครธุรกิจมันนะครับแล้วเรามาดูว่าส่วนแบ่งต่างๆเหล่านี้แบ่งกันยังไงนะครับแอมเวย์ก็จะมีรายได้ให้10ระดับนะครับ 60% ที่เป็นค่าการตลาดนะครับ10ระดับมียังไงบ้างนะครับอันนี้คือแผนที่ธุรกิจของเรานะเราต้องเข้าใจแล้วก็จำตรงนี้ให้ได้ขึ้นใจเลยเพราะว่าเราทำธุรกิจเนี่ยตรงนี้คือเขาเรียกว่าลายแทงขุมทรัพย์ลายแทงขุมทรัพย์ของเราเลยนะครับเราอยากได้รายได้ตรงไหนเราก็มาเจาะเอานะครับว่าเราอยากได้รายได้ที่8คะแนน2ผู้สถาปนาเราก็มาทำไงถึงจะได้ถูกไหมครับอันนี้คือลายแทงนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะดูว่าลายแทงแต่ละข้อเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะได้นะครับมีทั้งหมด10ข้อเรามีลายแทงแล้วเรามาดูนะครับก็เริ่มง่ายๆนะครับเริ่มง่ายๆจากสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับเราใช้เนี่ยเราชอบแล้วก็ชวนคนโดยใช้วิธีการง่ายๆแบบนี้วิธีดำเนินชีวิตประจำวันของเราซึ่งก็ไม่ได้มีวิธีการที่แปลกอะไรมากมายเลยถูกไหมครับสมมุติว่านะครับตัวอย่างเราเนี่ยใช้สินค้า 2,000 คะแนน 2,000 คะแนนตอนนี้ประมาณกี่บาทครับประมาณ 6,000 บาทเนาะ 6,000 บาทเนี่ยเดือนหนึ่งคิดว่าเราใช้เกินไหมเกินอยู่แล้วเกินถ้าคิดเป็นครอบครัวล่ะถ้าคนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยอยากใช้สินค้าเลยแต่ถ้าคิดเป็นครอบครัวก็เกินอยู่แล้วนะครับ 6,000 บาทนะเราใช้คนหนึ่งนะครับเรามาเรียนรู้วิธีการนะครับแล้วเราก็นะครับแนะนำลูกค้าตัวอย่างเนี้ยแนะนำไป20 คนให้ทำเหมือนเราเลยซื้อสินค้าเหมือนเราคนละ 2,000 คะแนน20 คนเนี่ยรวมกันก็เป็น 40,000 คะแนนแล้วนะครับรวมทั้งกลุ่มเลยโดยที่เราเป็นคนออกบัตรให้เขาแล้วทุกครั้งที่เขาซื้อเป็นยังไงครับคะแนนมารวมกันที่เราตัวเราเองเนี่ยซื้อของเราเอง 2,000 แต่ว่าที่เราแนะนำคนอื่นไปเนี่ยคนละ 2,000 รวมกันคะแนนอยู่ที่เรา 40,000 คะแนนนะครับเรารู้ว่า 40,000 คะแนนเนี่ยเราจะมีส่วนแบ่งเท่าไหร่นะครับแอมเวย์บอกว่าข้อที่1คือกำไรค้าปลีก 25% ตรงนี้เนื่องจากว่า 2,000 ตรงนี้ถ้าเราใช้เองเป็นไงครับกำไรตรงนี้เราได้ไหมไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราแนะนำผู้อื่นแนะนำโดยที่เขาไม่ได้สมัครผมก็เคยเจอนะครับแบบอยากใช้อยากซื้อแต่ไม่สมัครเราก็แนะนำนะครับตามกฎจรรยาบรรณควรจะลดราคาไหมไม่ควรต้องขายเต็มราคาถูกไหมครับเต็มราคาข้างกล่องราคาข้างกล่องเขียนไว้อย่างไรเราขายเท่านั้นอันนี้คือกฎจรรยาบรรณข้อ1ของแอมเวย์นะครับถ้าเราขายข้างกล่องเนี่ยเราได้กำไร 25% แล้วนะครับ 25% ถ้าคูณ 2,000 คือเราได้500 บาทเข้ากระเป๋าเลย
นะเข้ากระเป๋าเลยทีนี้แต่ละคน20 คนเนี่ยสมัครสมาชิกกับเราแล้วเขาซื้อสินค้าในราคาอะไรครับราคาสมาชิกคือราคาทุนถูกไหมซื้อในราคาทุนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาอะไรจากเขาถูกป่ะเราไปแนะนำเนี่ยเขาซื้อเองได้แล้วก็ไม่เอาเปรียบไม่เอาอะไรจากเขาถูกไหมแต่ว่านะครับเรามีส่วนพิเศษรายเดือน6-21%เรามาดูว่าคิดยังไงนะครับ 40,000 บาทตรงนั้นนะได้ 40,000 คะแนนตรงนั้นนะครับรวมของเราเนี่ยคำนวณไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ12%นะครับให้ดูว่ายังตามทันอยู่นะครับ12%มันคะแนนเท่าไหร่ 30,000 แต่ว่าเรา 40,000 เกิน 12% ไปหน่อยนึงแต่ไม่ถึง 15% นะครับก็คิดที่ 12% เนี่ยคูณ 40,000 ก็คือ 4,800 นะครับเนื่องจากว่าคนอื่นที่เราแนะนำเนี่ยคะแนนยังไม่ถึง 5,000 นะครับก็ยังไม่มีใครได้เปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ได้หมดเลยก็คือเอา 4,800 บวกกับ 500ก็จะได้นะครับ 5,300 เนี่ยคูณ 2.87 คำนวณเงินออกมาเป็น 15,211 บาทเป็นไงเงินเดือนปริญญาตรีไหมตอนนี้วิศวะเลยนะ เงินเดือนปริญญาตรีวิศวะด้วยนี่เราอยู่แค่ที่ 12% นะครับเราก็มีรายได้เท่ากับเงินเดือนนักศึกษาจบใหม่ปริญญาตรีแล้วนะครับ 12% เนี่ยเราอาจจะใช้เวลาทำนะครับไม่ต้องครบทั้ง8 ชั่วโมงทั้ง6 วันทำงานนะครับ20 วันต่อเดือนนี้ไม่ต้องครบขนาดนั้น20 คนเนี่ยเราแวะเวียนไปหาเขาสมมติเดือนหนึ่งคนละวันแค่20 วันก็ได้20 คนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราทำงานในอเมริกาเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับงานประจำใช้เวลาน้อยมากแต่ว่ารายได้เนี่ยนะเทียบเท่ากับปริญญาตรีเลยเรามาดูขั้นต่อไปนะครับสมมติว่านะกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ 40,000 นะครับมีนะครับเพื่อนเราญาติเราเนี่ยบางคนสนใจทำธุรกิจไหมสนใจ20 คนที่เราแนะนำสินค้าใช้เนี่ยอาจจะมีสัก4 คนที่สนใจนะครับเรามีวิธีการแนะนำเขาไหมมีวิธีการนะครับแต่ตัวอย่างนี้ดูเวอร์ไปหน่อยนะทั้ง20 คนสนใจหมดเลยโอ้โหดีไหมอย่างนี้ดี20 คนสนใจหมดเลยก็คนละ 40,000 เนี่ยทำเหมือนกับเราในเดือนที่แล้วแนะนำสินค้าไป20 คนคนละ 40,000 ก็รวมกันเป็น 800,000 โอ้โห 800,000 เนี่ยรวมเราอีก 40,000 840,000ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ 840,000 คะแนนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ 21% แล้วเห็นไหมสมมติฐานเราทั้ง20 คนทำเหมือนกันหมดเลยก็แบ่งจ่ายนะครับทีนี้เราคะแนนเรา 840,000 จะแบ่งจ่าย20 คนเนี่ยของเขามีคะแนนอยู่ที่ 40,000 ก็คือ 12% เหมือนตอนเดือนที่แล้วไหมเหมือนนะครับก็แบ่งให้เขาเนี่ย 12% คูณ 20 คนก็คือ 96,000 ลบออกไปก็จะเหลือของเราเนี่ย 80,000 กับ 400นอกจากนั้นคะแนน 800,000 ยังเป็นไงเรามีรายได้อีกทางนึงก็คือข้อที่ 3ส่วนลดทับทิมอีก 2% นะครับอีก 2% เนี่ยก็คูณกับ 840,000 ได้ 16,800 นะครับรายได้รวมของเราเนี่ยรวมทั้ง3ข้อนะครับแนะนำเองกลุ่มทับทิม 97,700 คูณ 2.87 เดือนนี้เราได้เท่าไหร่ครับ 280,000 เกือบ 400 โอ้โห 200,000 นี่รายได้เทียบกับผู้จัดการระดับสูงคือเกินผู้จัดการไปแล้วนะครับโอเคนี่คือตัวอย่างง่ายๆในการคำนวณนะครับแล้วทีนี้มาดูซิว่าเราเป็นที่11%แล้วเราจะเป็นแพลทินัมได้ยังไงนะครับ 21% เนี่ยเมื่อสักครู่นี้คะแนน 800,000 ก็ 21% แล้วถูกไหม 21% เนี่ยถ้าเราทำต่อเนื่องนะครับได้6 เดือนใน12 เดือนใดๆเราก็ได้เป็นแพลทินัมโดยที่3 เดือนติดต่อกันนะครับช่วงไหนก็ได้เรามี3 เดือนติดต่อกันจากเข็มเงินเดือนที่1แล้วก็จะเป็นเข็มทองแล้วก็นับไปนะครับภายใน12 เดือนให้ได้ครบ6 เดือนหรือว่าจะทำ
นะครับทั้ง12เดือนเป็น21%เลยก็ได้ถ้าใช้ระบบของเรานะครับ Advanced Academy ระบบของเราก็จะสนับสนุนให้ทุกท่านเป็น 12% ทั้ง12เดือนเลยดีไหมอย่างนี้ถ้าทำถูกต้องตามนะครับหลักการของโรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนของเรานี่มันเชิญแล้วนะตามสถาบันของเรา หรืออะไรดีครับอาจารย์สถาบันผู้ประกอบการนะครับการเป็นเข็มเงินมี3วิธีนะครับเข็มเงินเนี่ยมี3วิธีคือว่าเราทำยอดกลุ่มส่วนตัวของเราเองให้ได้ครบ150,000เราก็ได้เป็นเข็มเงินนะครับมีใครรู้บ้างว่าเข็มเงินมี3วิธีมี4วิธีวิธีที่2ก็คือมีกลุ่ม 21% หนึ่งกลุ่มอาจจะมีคนที่ขยันกว่าเรามีไหมที่เราแนะนำมาเขาอาจจะออกตัวเป็น 21% ไปก่อนเราก็ต้องพยายามทำกลุ่มส่วนตัวให้ได้ 55,000 นะครับเราก็จะได้เป็น 21% ด้วยนะครับต้องรีบแล้วครับแล้วก็3มีกลุ่มเป็น 21% 2 กลุ่มอันนี้เป็นไงครับมีคนเก่งกว่าเราเนี่ย2 คนแบบนี้สบายไหมสบายมากเลยเขาเรียกว่า 21% ออโต้นะครับเรานอนมาเลยนะครับ นอนมาเลยรู้สึกว่าจะมีแบบที่4แบบที่4เป็นไงครับอยากเป็นเข็มเงินแบบที่4คือแต่งงานกับเข็มเงินมีใครบอก นะครับถ้าเป็น6 เดือนครบนะครับพอเป็นแพลตินัมแล้วนะเราจะได้อะไรบ้างนะครับแพลตินัมก็เป็นผู้นำดูแลกลุ่มธุรกิจของตัวเองนะครับมีสิทธิ์อบรมสัมมนากับบริษัทแล้วก็ได้รับเข็มนะครับประกาศกิจกรรมในนิสสันอาชีพนะได้ลงรูปด้วยนะครับมีโอกาสท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศทุกปีนะครับ2 ที่นั่งนะครับใครยังไม่โสดอยู่ก็ที่นั่งเดียวก็เสียผลประโยชน์ไป1 ที่นั่งต้องรีบไปหานะครับแต่งงานกับเก็บเงินไปก่อนข้อที่3นะครับส่วนลดพิเศษครับทีม 2% รายเดือนสักครู่นี้ก็คำนวณให้ดูแล้วนะครับก็คือมียอดตั้งแต่ 300,000 คะแนนขึ้นไปนะครับตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับถ้าเรามียอดกลุ่มส่วนตัวสมมติว่า 400,000 แล้วก็400,000 คูณ 2% นะครับเราก็จะได้ส่วนลดประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับเพิ่มขึ้นต่างหากนะครับเพิ่มขึ้นต่างหากหรือว่าข้อที่4ส่วนลดพิเศษ 4% นะครับรายเดือน 4% คิดยังไงถ้าเราเนี่ยสนับสนุนใครบางคนนะครับให้เป็น 20% ได้นะครับโดยนะครับ 20% เขาจะถูกตัดขาดนะครับคะแนนตัดขาดจากเราแล้ว MBA เนี่ยก็จะเอายอดของคนนั้นเนี่ยมาคูณ 4% เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นคำนวณเป็นเงินให้เราในตัวอย่างนี้ก็คือ 17,220 บาทนะครับในทุกๆ1เข็มเงินที่เราสร้างที่เราช่วยเหลือแนะนำเขาเนี่ยเราก็จะได้เหมือนประกันขั้นต่ำ17,000นะครับตัวอย่างถ้า 4 เนี่ยเป็น 21% ที่ 300,000 นะครับที่ 300,000 แต่นี่เขียน 400,000 ไม่เป็นไรเนาะก็รายได้ประมาณนั้น 45,000 68,000 นะครับถ้าตัวอย่างนี้รวมกันนะครับก็ประมาณมีรายได้เฉพาะ 4% นะครับ130,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสนับสนุนอย่างน้อยเนี่ย4 กลุ่มให้เป็น 21% นะครับตามแผนงานของโรงเรียนของเรานะครับข้อที่5ส่วนลดพิเศษ 1% สายลึกลงไปนะครับเราสนับสนุนใครบางคนได้เป็น 21% เนี่ย3 สายงานขึ้นไปนะครับ3 สายงานสมมติ A B C นะครับเป็น 21% 3 สายงานเนี่ยขึ้นไปเนี่ยแล้วลึกๆลงไปนะครับอีกไม่รู้กี่ชั้นเนี่ยเขาเป็น 21% ขึ้นมาได้นะครับแอมเวย์เนี่ยเขารู้นะครับเพราะว่าเขาเก็บคะแนนไว้หมดแล้วเขาก็จะเอาคะแนนของทุกคนเนี่ยคูณ 1% โอนมาให้เราโอ้โหดีไหมอย่างนี้คนลึกลงไปเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยก็ได้แล้วเขาประสบความสำเร็จเป็น 21% ตามความฝันของเขาแต่เราเนี่ยเราก็สนับสนุนทำงานของเราไปแต่ว่าเราก็ได้ 1% อย่างนี้ดีไหมดีโอ้โหดีมากๆเลยนะครับอันนี้จะตัดขาดเมื่อไหร่ก็เมื่อไปเจอคนที่มีคุณสมบัติเหมือนกับเราก็คือเขามี 21% 3 สายงานขึ้นไปนะครับคนนี้เอ็มจะคำนวณ 21% ของคนนี้1% ของคนนี้นะมาจ่ายให้คนนี้แทนนะครับแบบนี้นะครับโอเคไปเร็วๆส่วนลดพิเศษมรกต
0.25% ถ้าเรานะครับแนะสนับสนุนให้เกิดแพลตินัมได้3สายงานในรอบปี อันนี้เป็นรายได้รายปีแล้วนะครับช่วยทำลายให้มั่นคงนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างถ้าเรามี3นะครับเราเป็นมรกตถูกไหมเรามี3แพลตินัมนะครับเรามีรายได้ของเราเองเนี่ย 4% แล้วก็ส่วนตัวของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 บาทอยู่แล้วนะครับพอครบปีนะ Amway ยังโอนโบนัสให้เรา 0.25% ต่อปีนะครับ 0.25% นี่คำนวณจากยอดธุรกิจรวมทั้งประเทศนะครับรวมทั้งประเทศก็คือว่ายอดขายนะครับไม่ใช่ยอดกำไรนะครับยอดขายก็คือรวมหมดเลยทั้งต้นทุนราคาขายรวมหมดแล้วก็คูณ 0.25% นะครับคูณแต่งให้ไม่พอแค่นั้นนะครับถ้าเราแนะนำมากขึ้นไปอีก3แพลตินัมเราเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับอยากเป็นไหมครับอยากเป็นเพชรนะครับเป็นเพชรเนี่ยนะครับเรามีรายได้ของเราอยู่แล้ว130,000 บาทต่อเดือนแต่พอครบปีนะครับ Amway คำนวณรายได้รายปีมาให้เราอีกนะครับเมื่อกี้1ก้อนแล้วอันนี้ของเพชรนะครับก้อนของมรกตเราก็ยังได้อยู่ถูกไหมครับเราได้2ก้อนเลยนะครับต่อไปอีกนะครับถ้าเราเป็นเพชรแล้วช่วยอีก3สายงานเราเป็นอะไรครับเพชรบริหารนะครับก็ในที่นี้เรามีตัวอย่างอยู่แล้วถูกไหมครับเพชรบริหารของเราคือใครครับดร.ยงยุทธ เพื่อนสมุนปรบมือให้กับดร.ยงยุทธ เพื่อนสมุนครับเนี่ยนะครับท่านก็ได้รายได้ประมาณนี้200,000 ถึง 500,000 นะครับแล้วก็มีรายได้รายปีอีกนะครับของเพชรบริหาร1ก้อนของเพชร1ก้อนของมรกตอีก1ก้อน3ก้อนเลยโอ้โหนะครับแล้วก็นะครับนี่คือถึงข้อไหนแล้วเมื่อสักครู่นี้ส่วนเราเป็นปัญหาไปแล้วนะครับต่อไปเป็นเพชรคู่เราทำต่อไปอีก3สายงานนะครับจาก9เมื่อสักครู่นี้มาเป็นเพชรคู่12สายงานเราก็จะมีรายได้เมื่อตอนขึ้นตำแหน่งเราก็ได้อีก560,000น่าจะเปลี่ยนตัวเลขเป็น600,000แล้วตอนนี้เนาะถ้าเป็นเพชรคู่2ผู้สถาปนาก็มีรายได้อีกนะครับตามนี้นะครับจนถึงมงกุฎคู่2ผู้สถาปนาเนี่ยเกือบ4 ล้านบาททำประจำตำแหน่งดีไหมครับดีเงินเยอะขนาดนี้นะครับนี่นะครับก็มีคนที่ได้อยู่แล้วเป็นตัวอย่างให้ในประเทศไทยเนี่ยเยอะเลยนะครับข้อที่10ส่วนลด2ผู้สถาปนานะครับอยากให้พิจารณาข้อนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเปิดใจนักธุรกิจได้นะครับนักธุรกิจจะมองข้อนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าในองค์กรเราเนี่ยเราต้องเป็นเพชรก่อนนะครับเป็นเพชรแล้วเนี่ยถ้าในองค์กรเรามีแพลตินัมเนี่ยก็จะนับ1คะแนนข้อที่10นับเป็นคะแนนนะครับถ้าในองค์กรเรามีมรกตก็จะนับ 1.5 คะแนนถ้าในองค์กรเรามีเพชรเรานับ3คะแนนเลยนะครับถ้าเราเป็นเพชรนะครับเรามี6สายงานที่เป็นแพลตินัมขึ้นไปถูกไหมครับแล้วในกลุ่มเราเนี่ยมีแพลตินัมสมมติในตัวอย่างนี้แพลตินัม1 2 3 4นะครับแต่แพลตินัมนี้ลึกๆมีมรกตถูกไหมครับเราจะนับคะแนนที่เยอะที่สุดเพียงคะแนนเดียวเพียงตำแหน่งในที่ลึกที่สุดนั้นคือมรกตอันนี้นับ 1.5 ลองรวมคะแนนนะครับ3คะแนนนี่ 1.5 เป็น 4.5 ก็จะเป็น 7.5 ถึง 8 คะแนนเนี่ยต่ำสุดที่ 8 คะแนน 7.5 เรายังไม่ได้นะครับสร้างอีก3สายตามตัวอย่างนี้เป็นกี่คะแนนครับเนี่ย3สายเป็นเพชรทั้ง3สายเลยได้อีก9คะแนนรวมเป็น 16.5 คะแนนนะครับก็จะได้รายได้ทุกปีย้ำนะครับทุกปีเท่านี้2,260,000 คะแนนดีไหมครับดีเงินเยอะมากตาลอยหมดแล้วเนี่ยรายแทนขุมทรัพย์ของเรานะครับนี่คือรายแทนขุมทรัพย์ของเราจำไว้ให้แม่นนะครับอันนี้คือรายแทนใครอยากได้รายได้ตรงไหนก็ไปเจาะเอานะครับนี่ตัวอย่างที่ได้ไปแล้วโอ้โหนะครับมีรายได้อื่นๆอีกนะครับตัวอย่างเช่นรางวัลส่งเสริมการขายมากมายเลยตอนนี้นะครับลิขสิทธิ์เทปซีดีถ้าเราเป็นเพชรขึ้นไปเราได้แชร์ประสบการณ์นะครับเราได้ค่าเทปค่าลิขสิทธิ์พูดเป็นประสบการณ์แล้วก็มีค่าพูดในแต่ละครั้งนะครับเอ็มก็จ่ายให้มีการเบิกเงินจากดาวเกรดนี่ไม่ใช่ลดตำแหน่งตัวเองดาวเกรดจากการนั่งชั้น first class มาเป็นชั้นธรรมดาแบบนี้นะครับเราก็ได้เงินหรือว่าชดเชยแผนการท่องเที่ยวนะครับ
โอเคอย่างนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเป็นลูกโซ่ไหมเรารู้อยู่แล้วไม่ใช่ลูกโซ่แน่นอน มีได้จากลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็มาทีหลัง เสียเปรียบไหมมาทีหลังแซงกันได้อยู่แล้วนะครับ ใครขยันเยอะก็ทำเยอะไปก่อนก็แซงกันไปก่อนเลยนะครับ นี่ตัวอย่างมาทีหลังเป็นเพชรมีรายได้150,000แซงคนที่มาก่อนเลย ก็เป็นแค่มรกตคนมาคนแรกจะเป็นแค่พระที่นั่งอยู่เลยเนี่ยเราแซงไปแล้วนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับเป็นมีจริงนะครับไม่ได้ทำงานให้ใครนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่เขาแซงกันแล้วนะครับ อันนี้มงกุฎทูตนะครับเป็นแค่ที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาชวนคุณหมอวัชราแล้วมาชวนนะครับคุณพิทักษ์เป็นมงกุฎทูตไปแล้วนะครับคุณหมอวัชราเป็นคู่ซอนิโฮใช่ไหมซอนิโฮเป็นเพชรในประเทศไทยเนี่ยแซงกันได้ไปแล้วถูกไหมครับแล้วธุรกิจเรานะครับมีความมั่นคงทางรายได้นะก็คือว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำรายได้เป็น100,000 บาทต่อเดือนเหมือนกันเลย แต่เรามาดูนะครับว่าถ้าวิศวกรนะครับไม่อยู่แล้วหรือเกษียณไปแล้วเนี่ยเงินเดือนไม่เหลือเลยนะครับแพทย์ก็ไม่เหลือเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพชรนะครับรายได้ยังคงอยู่นะครับแค่มีบัตร ATM ให้รูปนะครับรูปก็ปรากฏบัตร ATM ได้เลยซื้อขายกันได้ด้วยนะครับมีตัวอย่างของประเทศไทยเนี่ยคุณวันชัยซื้อธุรกิจเมื่อสักครู่นี้ของซันติโฮไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ใครมีโฉนดที่ดินบ้างครับใครมีโฉนดที่ดินอยู่บ้างมีเนาะโฉนดที่ดินเอาไว้ทำอะไรได้บ้างครับเพิ่มคุณค่าประโยชน์ในที่ดินก็ได้ถูกไหมเราไปปลูกสร้างหรือว่าไปทำได้เพิ่มมูลค่าในที่ดินได้ขายได้นะครับโอนเป็นมรดกได้เช่นเดียวกันนะครับเรามีเลขรหัสในธุรกิจ MBA ยังครับรหัสในธุรกิจ MBA ไว้ทำอะไรได้ครับต้องเพิ่มมูลค่าก่อนนะเพิ่มมูลค่าให้ขายได้นะครับแล้วเราก็สามารถโอนเป็นมรดกได้ไหมโอนได้นะครับคือทรัพย์สินอันหนึ่งของเราเลยนะครับคืออยู่ว่าเราจะสร้างทรัพย์สินของเรานี้ให้มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วก็นับถือนะครับก็คือดร.ยยุทธของเรานี่เองก็มีตัวอย่างที่ให้เห็นแล้วนะครับมีคนอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสแต่ว่าMBAเปิดโอกาสให้นะครับคนใบ้คนตาบอดคนพิการนะครับเอาละครับหมดเวลายังครับหมดแล้วเนาะโอเคจบที่สไลด์นี้แล้วกันก็MBAนะครับไม่ใช่ลูกทีมไม่ใช่ลูกโทไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่ตัวแทนบริษัทไม่ใช่ลูกโซ่นะครับไม่ใช่พนักงานขายนะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจอิสระของเราเองนะครับเราคือเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการหรือเท่าแก่ถ้าของเราก็คืออะไรครับอะไรนะ The Entrepreneur Project นะครับคือธุรกิจของผู้ประกอบการนะครับก็นี่คือรายได้10 ขั้นตอนขอให้ทุกท่านเนี่ยไปศึกษาให้อย่างละเอียดแล้วก็เราอยากมีรายได้ตรงระดับไหนก็ใช้ความพยายามของเราบวกกับอัพไลน์บวกกับโรงเรียนสอนธุรกิจของเราทุกท่านก็ประสบความสำเร็จได้สำหรับผมแค่นี้สวัสดีครับ